ที่รักครับผมความรักของคุณเห็นแก่ตัวเห็นภรรยาตัวเองเป็นแค่คนใช้ต้องเลี้ยงลูกคนเดียวเหมือนแม่ไม้ฉันขอบคุณคุณมากนะคะอังที่ทำให้ฉันต้องเจออะไรแบบเนี้ยลาก่อนมะนาวนี่คุณจะไปไหนรอผมก่อนได้ไหมผมแต่งงานกับคุณไปอ่ะผมให้ค่าสินสอดคุณไปตั้ง 300,000 แล้วทำไมทุกเดือนผมยังต้องให้ค่าใช้จ่ายคุณอีกอังคุณจะพูดแบบเนี้ยมันคงไม่มีประโยชน์อะไรแล้วทำไมถึงไม่มีประโยชน์ล่ะคุณอยู่บ้านอ่ะวันวันคุณทำอะไรบ้างคุณใช้ใจก็สิ้นเปลืองขนาดนี้ผมอยู่บ้านอ่ะผมก็ไม่เคยได้กินกุ้งมังกรหรือว่าหูฉลามอะไรสักหน่อยเสื้อผ้าหรูๆแพงๆก็ไม่เคยได้ใส่ผมรู้สึกไม่พอใจในการบริการของคุณอังถ้าคุณเห็นว่าการแต่งงานของเรากะที่ฉันดูแลคุณมาตลอดหลายปีคุณเห็นว่ามันเป็นการบริการงั้นหรอสิ่งที่ผมอยากจะพูดกับคุณคือผมรู้สึกว่าค่าใช้จ่ายที่ผมให้คุณไปทุกเดือนอ่ะมันไม่ยุติธรรมสำหรับผมเลยได้คุณจะไม่ให้ใช่ไหมมะนาวนี่คุณไม่ได้จ่ายค่าเน็ตให้ผมเหรอทำไมโทรศัพท์ผมเล่นเน็ตไม่ได้เลยโทรศัพท์คุณซื้อมาตั้งหลายหมื่นแล้วทำไมต้องจ่ายค่าเน็ตอีกทุกเดือนฉันว่ามันไม่ถูกต้องเลยนะแต่ว่าไปคุณก็ยังไม่ได้ให้เงินค่าใช้จ่ายอะไรฉันนี่ฉันก็ไม่สามารถจ่ายเงินให้คุณได้คุณพูดอะไรของคุณเนี่ยเรื่องพวกนี้มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกันสักหน่อยโทรมาทำไมเนี่ยฮัลโหลว่าไงคะมะนาวน้ำมันรถทำไมถึงหมดแล้วน้ำมันรถหมดคุณก็ไปเติมสิคะคุณจะโทรฉันทำไมล่ะก็ปกติคุณเป็นคนเติมเองไม่ใช่เหรอฉันว่ารถที่คุณซื้อมามันไม่คุ้มค่าเลยซื้อมาราคาตั้งหลายแสนทุกเดือนเติมน้ำมันไม่รู้กี่พันฉันว่าไม่คุ้มไม่คุ้มจริงๆนี่คุณงั้นคุณให้คนอื่นมาช่วยแล้วกันนะคะตอนนี้ฉันไม่ว่างมะนาวค่าส่วนกลางค่าน้ำค่าไฟทำไมมันถึงได้แพงแบบนี้คุณเอาไปจ่ายเองเลยอังคุณก็คิดว่ามันไม่เหมาะสมใช่ไหมล่ะเราซื้อบ้านมาราคาตั้งหลายล้านแล้วทำไมเราต้องจ่ายค่าส่วนกลางและค่าใช้จ่ายอื่นๆอีกคุณไม่เห็นจำเป็นต้องมาพูดแบบนี้เลยการที่เราแต่งงานกันก็เหมือนกับซื้อโทรศัพท์ซื้อรถแล้วก็บ้านหลังนี้ไม่ใช่ว่าซื้อแล้วจะไม่มีค่าใช้จ่ายอื่นๆอีกอย่าคิดว่าการที่คุณให้ค่าสินสอดฉัน 300,000 แล้วตัวเองจะต้องขาดทุนเท่าไหร่สิ่งที่ฉันเสียสละให้กับคุณมันมีค่ามากกว่านี้ด้วยซ้ำคุณก็มีเงินเดือนของคุณไม่ใช่เหรอทำไมต้องให้ผมเป็นคนจ่ายด้วยอังนี่คุณทำไมถึงเป็นคนที่เห็นแก่ตัวได้มากขนาดนี้เพื่อนร่วมห้องที่เขาอาศัยด้วยกันเขายังรู้ว่าต้องจ่ายค่าน้ำค่าไฟเท่ากันแต่คุณไม่ยอมจ่ายค่าอะไรเลยสักบาทแล้วยังมาโทษฉันอีกกับข้าวเนี้ยมีแต่ผักไม่มีเนื้อสัตว์ที่รักครับผมความรักของคุณเห็นแก่ตัวเห็นภรรยาตัวเองเป็นแค่คนใช้ต้องเลี้ยงลูกคนเดียวเหมือนแม่ไม้ฉันขอบคุณคุณมากนะคะอังที่ทำให้ฉันต้องเจออะไรแบบเนี้ยลาก่อน